มันเป็นเชื้อชาติผสมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านเป็นคนจีนแต้จิ๋วปรากฏว่าท่านมีบุคลิกก็คือเป็นชายร่างธรรมัดทแมงคราวนี้อาจารย์ศิลป์ก็ตีโจทย์เรื่องชายร่างธรรมัดทแมงในยุคนั้นนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์พิรศรีท่านหนึ่งชื่อว่าอาจารย์ชำเลืองวิเชียรเขตนะครับท่านเป็นสมัยก่อนเนี่ยแต่สมัยนี้ก็มีบ้างเนาะชอบเล่นกล้ามแม้กระทั่งอาจารย์ถวันดัชนีที่เราเห็นท่านอ้วนพุ้ยไว้หนวดเขาขาวๆเนี่ยเดิมทีเดียวท่านเป็นนักกล้ามนะยุคนั้นฮิตมากเลยพระเอกต่างๆในยุคนั้นจะต้องใส่เสื้อกระดุมเม็ดที่2เปิดหน้าอกเห็นกล้ามใหญ่ๆเรียกว่าผู้หญิงอายเลยแล้วหน้าอกใหญ่มากเลยกล้ามใหญ่มากเพราะนั้นอาจารย์ชำเลืองวิเชียรเขตนะครับท่านเป็นต้นแบบอาจารย์ศิลป์พิรศรีก็ให้ค่าเสียเวลาเนาะซึ่งจริงๆลูกศิษย์อ่ะไม่ต้องการเรื่องค่าเสียเวลาแต่มันเป็นความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้ใช้ anatomy ร่างกายของเราเนี่ยเป็นต้นแบบสำหรับงานศิลปะเช่นหนึ่งจากที่เคยรู้นะครับมีการเล่าให้ฟังก็คือเช่นเป็นต้นแบบของพระพุทธมณฑลเห็นไหมพระพุทธมณฑลนี้เนื่องจากว่าอาจารย์ศิลป์พิรศรีเนี่ยยอมรับเรื่องงานแอปแตกเกี่ยวกับพระพุทธรูปของไทยนะว่าสามารถคลี่คลายจากมนุษย์ธรรมดาให้ไม่มีกล้ามเนื้อเลยแต่ว่ามันมีความพลิ้วความสวยงามความอลังการความน่าศรัทธาเกิดขึ้นคราวนี้อาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านเก่งเรื่อง anatomy เนาะท่านก็เลยเอาโครงร่างของอาจารย์ชำเลืองวิเชียรเขตนะครับเป็นต้นแบบในขณะที่มีการปั้นหลายคนเขาจะวิจารณ์นะยุคนั้นนะก็คือต้องปั้นเปลือยก่อนให้เห็นร่างกายอะตโนมีชัดๆนะครับแม้กระทั่งบางส่วนที่เราคิดไม่ถึงว่าต้องมีการปั้นเนี่ยก็ต้องมีการปั้นแต่แล้วค่อยเอาผ้ามาทับนะครับครั้งหนึ่งลุงได้เคยปั้นท่านประธานก็คือท่านชื่อดร.เทียมนะขออนุญาตเนาะเป็นเจ้าของบริษัทสหพัฒน์นะครับหรือ ICC เนี่ยท่านมีสินค้ามากมายเลยตอนที่ลุงขึ้นโครงงานเนี่ยก็จะมีรูปดออิ่งเหมือนกับช่างทั่วๆไปครับก็คือเขียนภาพ1:1ที่แรกเราทำสเกลเท่ากับมนุษย์จริงเนาะแล้วขยายตามสัดส่วนนะครับปรากฏว่าลูกหลานท่านมาเห็นก็ตกใจนะทำไมคุณเขียนรูปพ่อผมเปื่อยอย่างนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นประติมากรรมเป็นเปื่อยครับแล้วหลังจากนั้นมาเราถึงใส่เสื้อผ้ากางเกงเข็มขัดรองเท้าทีหลังมันจะทำให้โครงสร้างของมนุษย์เนี่ยไม่ผิดเพี้ยนเพราะนั้นวิธีคิดวิธีการศึกษาเนี่ยต้องจริงจังมากสำหรับนักเรียนศิลปะลุงขอเหมือนกันอยากแนะนำเนาะคนที่ไปเปิดโรงเรียนศิลปะแล้วคุณแค่เรียนมาบางคอร์สเล็กๆแล้วคุณมาสอนคุณต้องศึกษาเยอะๆว่าจริงๆแล้วศิลปะมันไม่ใช่แค่การระบายสีไม่ใช่แค่การวาดรูปหรือว่าปั้นงานหรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆมันคือความลึกซึ้งของชีวิตนะครับคราวนี้กลับมาถึงตอนอาจารย์ศิลป์พิรศรีได้ตีโจทย์เรื่องหน้าพระเจ้าตากสินปรากฏว่าใช้ลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งนะครับและปรากฏว่าลูกศิษย์ท่านนี้ก็ยังเป็นต้นแบบประติมากรรมอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์ที่ลพบุรีอีกหน้าท่านจะออกฝรั่งนิดนึงชื่อว่าอาจารย์จำหลัดเกียรติก้องนะครับซึ่งในยุคนั้นน่ะแม้กระทั่งยุคนี้นะเป็นที่ยอมรับมากเลยเนื่องจากว่าท่านเป็นนักเขียนโพสเตทที่สวยงามมากแล้วท่านในประวัติเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นอาจารย์ท่านแรกเนาะที่ได้มีการเขียนสีช็อกเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยยุคนั้นตอนนั้นอยู่ในร้านเครื่องเขียนที่เขาเอาสีช็อกไปให้ท่านทดลองนะเป็นการปาดที่แม่นยำเพราะนั้นในยุคก่อนๆเนี่ยมันจะต้องศึกษาเรื่องโครงสร้าง anatomy ชัดเจนแล้วก็ฝึกฝีมือฝึกกล้ามเนื้อให้มันจดจำแล้วก็มันมีรสนิยมเรื่องการใช้สีเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนละเอียดอันนี้ประวัติของท่านอาจารย์จำหลัดเกียรติก้องเนี่ยท่านเป็นบุตรลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งเหมือนลุงเนี่ยลูกครึ่งนะลุงก็เป็นลูกครึ่งลุงเป็นระหว่างมะม่วงกับฝรั่งคราวนี้ของอาจารย์จำหลัดเนี่ยท่านเป็นลูกครึ่งเยอรมันครับคุณพ่อเนี่ยท่านเป็นเภสัชกรอยู่ห้างบิกิแมนโกเนาะเป็นนักปรุงยาเนี่ยปรากฏว่าหน้าหล่อเหลามากแล้วก็มีร่างกายตามสรีระในยุคนั้นก็ถือว่างดงามนะครับแต่ว่าอาจารย์ศิลป์ได้เลือกร่างกายของอาจารย์ชำเลืองวิเชียรเขตมาเป็นโครงสร้างส่วนใบหน้าเนี่ยตอนนั้นเขามีการแซวกันเนาะก็คือใช้ลูกครึ่งเยอรมันกับไทยลื้ออีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนาะพ่อของน้ำพุเคยได้ยินเรื่องน้ำพุไหมเป็นเหมือนกับหนังเป็นนิยายแต่จริงๆแล้วมันมาจากเรื่องจริงชื่อว่าอาจารย์
ทวีนันทขว้างนะครับ อาจารย์ศิลปศรีเนี่ยใช้อาจารย์ทวีนะครับผสมกับอาจารย์จำหลัดเกียรติก้องแล้วออกมาเป็นโปสเตจหน้าสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยการเติมหนวดคราวนี้ในยุคต่อๆมาลุงเห็นรูปเขียนเนี่ยซึ่งหลายคนไม่เข้าใจพระเจ้าตากสินทรงไว้ผมปีกกาเลยอ่ะลุงก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วพระเจ้าตากสินท่านไว้ผมแสกกลางหรือเปล่าลุงได้เคยไปอ่านประวัติย้อนหลังมาเนี่ยไอ้ทรงผมปีกกาเนี่ยมันมาโด่งดังในสมัยรัชกาลที่4เป็นต้นกำเนิดของคำว่าทรงมหาดไทยเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้นะซึ่งในยุคอยุธยานะครับย้อนกลับไป450ปีที่แล้วเนี่ยคนโบราณมักนิยมคือโกนผมนะครับเขาจะมีเหล็กแหนบที่มันเป็นใบมีดแล้วก็ถากเนาะแล้วก็ไว้ผมทรงตั้งโดยการเอามือนี่เสยรูปเข้าไปเพราะนั้นอยากให้ไปดูเรื่องรูปทรงของสมเด็จพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งเป็นคนอยุธยาเหมือนกันเพราะนั้นทรงผมเขาจะเสยขึ้นไปเฉยๆครับส่วนไอ้ทรงผมปีกกานั่นจริงๆลึกๆเนี่ยลุงก็ไม่เชื่อนะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินจะไว้ผมยาวเนื่องจากว่ามันเป็นภาระมากเวลาไปลบใช่ไหมเหงื่อใครย้อยเนี่ยไอ้ผมนี่มันจะตกมานะครับจะทำให้เกิดความยุ่งยากเพราะนั้นคิ้วเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญสำหรับมนุษย์เลยนะมันเป็นที่บังไม่ให้เหงื่อไหลเข้ามาที่ตานะครับแม้กระทั่งช้างใครเคยดูเรื่องช้างเกี่ยวกับช้างที่ทำการลบไหมปรากฏว่าช้างที่ทำการลบนะครับจะต้องมีรอยเหมือนตีนกาคนเนี่ยเนาะวนเนี่ยครับให้เส้นของมันเนี่ยเข้าที่ปากไม่เข้าที่ตานะเส้นที่โค้งๆเนี่ยครับมันจะต้องจากขมับเนาะเข้าที่ปากเนื่องจากว่าช้างเวลาตกมันจะมีไขมันชนิดหนึ่งครับไหลออกมาจากขมับไอ้ไขมันชนิดเนี้ยเมื่อกินเข้าไปมันจะเมามึนหัวเลยเพราะนั้นช้างที่เป็นช้างศึกทันทีที่ไขมันเนี่ยมันไหลเข้าไปในช่องปากครับช้างเกิดความฮึกเหิมอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นช้างศึกเนี่ยไม่เหมือนน้องก้านกล้วยเนาะบริษัทหนึ่งท่านทำเป็นน้องก้านกล้วยเป็นช้างน่ารักไปแล้วปรากฏว่าช้างที่องค์พระนเรศวรท่านลบชนะเนี่ยไม่ได้งาสวยงามนะไม่เหมือนกับที่เราคิดจริงๆแล้วเป็นงาเกครับข้างหนึ่งยกสูงอีกข้างหนึ่งต่ำลงมานะครับมันเป็นงาเกไอ้งาชนิดนี้เป็นงาที่เอาไว้ปราบช้างได้ดีมากเนื่องจากว่าเมื่อเวลาทำการประสานงากันเนาะไอ้ช้างงาเกเนี่ยมันสามารถดึงอุ้งเท้าหน้าอกของช้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมาได้เลยนะครับแต่ถ้าช้างงาตรงเนี่ยมันสวยงามจริงแต่เวลาสู้รบกันเนี่ยมันสู้รบกันไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ยคนสมัยโบราณเขาศึกษาเรื่องนี้จริงๆแม้กระทั่งผังการลบมันจะทำเป็นรูปพญาครุฑเป็นรูปนกอินทรีพญานาคเป็นรูปอีกาล้อมปีกเพราะนั้นมันเกิดจากจินตนาการของเราช่างโบราณศิลปินโบราณแม้กระทั่งการทำโมเดลนี้พอย้อนกลับมาถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินคราวที่แล้วหมวกลุงอาจจะเผลอพูดผิดไปเนาะไอ้ข้างๆหมวกเนี้ยจริงๆเรียกว่ากระจังนะครับแล้วก็มีขนบางคนก็ว่าเป็นหางนกไก่เผือกบางคนก็ว่าเป็นนกกุลาอะไรเงี้ยนะครับแต่เป็นสัตว์มงคลเขาว่าเนาะซึ่งคำว่าเฉลวหกจริงๆแล้วมันเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่โยงไปโยงมาเนาะวันหลังจะมีรูปให้ดูมันเอาไว้ปักตามหม้อยาบ้างเป็นเชื่อว่าเป็นยันวิเศษนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นรูปดวงมนตราแห่งดาราเหมือนกันเลยแม้กระทั่งบัลลังก์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเป็นลายเรียกว่ากนกเหลวนะครับมันจะเป็นเหมือนตัวกระจังเนี่ยแต่มันมีเปลวไหลออกไปด้านข้างครั้งหนึ่งลุงได้มีโอกาสฝากงานไว้บนแผ่นดินก็คือแผ่นดินสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับท่านทรงอยู่ปัจจุบันชื่อว่ามหาวิทยาลัยอะไรอยู่ตรงวงเวียนใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับนั่นคือผืนดินผืนสุดท้ายที่บรรดาเหล่าลูกหลานของสมเด็จพระเจ้าตากสินได้พำนักอยู่ไม่เกี่ยวกับวังหน้าเนาะที่เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรปัจจุบันที่เป็นหอศิลป์เล็กๆนะอันนั้นคือสมเด็จเจ้าฟ้าเม่นหรือคนทั่วไปเรียกว่าสมเด็จเจ้าฟ้าเหม็นนะครับซึ่งมาถูกสังคายนาราชวงศ์ใหม่ทำให้ต้องมีการประหารชีวิตท่านแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะลูกหลานยุคสุดท้ายที่ทำการอพยพย้ายไปอยู่จันทบุรีนะครับเพราะนั้นพื้นดินสุดท้ายที่สมเด็จพระเจ้าตากสินฝากไว้ในกรุงธนบุรีก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีลุงก็ได้มีโอกาสไปสร้างอนุสาวรีย์
สมเด็จพระเจ้าตากสินมีขยะขนาดใหญ่กว่ามนุษย์นิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่มันจำกัดเนาะพื้นที่เขาเป็นรูปตัวยูครับเพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยที่มันเป็นซุ้มเล็กๆเนี่ยครับออกแบบโดยอาจารย์สุพรนะครับหรือเรียกว่าพี่พระเนี่ยเป็นนักออกแบบงานสวยงามแล้วก็เป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอยุธยาอย่างมากนะครับแต่ปรากฏว่าอาจารย์สุพรเนี่ยท่านจบประติมากรรมกรมศิลปากรนะเป็นรุ่นพี่ของลุงเนี่ยทัก3-4 ปีนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินองค์ที่อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏทนเป็นรูปที่นั่งทรงบัลลังก์เรียกว่าออกว่าราชการเพราะนั้นจะเป็นรูปทรงของพระมหากษัตริย์เต็มยศนะครับให้ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทนนะครับเพราะนั้นทำไมถึงสร้างเป็นทรงนั่งบัลลังก์เนื่องจากว่าพื้นดินอันนั้นเป็นที่พำนักของท่านเป็นที่ได้รับการถ่ายทอดมาถึงรัชทายาทก่อนที่จะยกให้เป็นสมบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏทนในยุคนั้นก็มีคนต่อต้านหลายคนเหมือนกันนะลุงก็โดนแต่ก็ไม่สนใจเพราะว่าบางคนก็คิดว่า